สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดโคคาโคล่าขวดโค้ก 1.5 ลิตรครับเป็นขวดพลาสติกที่เราดื่มกันแล้วหมดแล้วทีนี้จะนำขวดตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปครับขวดพลาสติกยังค่อนข้างเนื้อดีอยู่เลยครับกลับมาใช้กันครับไม่เป็นภาระของโลกเราครับโอเคครับที่ตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวด 1.5 ลิตรโคคาโคล่าครับ